ELISA จัดเป็น Solid Phase Enzyme Immunoassay ที่ใช้ตรวจหาปริมาณแอนติเจนหรือแอนติบอดีโดยใช้หลักการติดฉลากแอนติเจนหรือแอนติบอดีด้วยเอนไซม์และใช้โครโมเจนิกซับสเตรทที่จำเพาะกับเอนไซม์นั้นตรวจวัดแอนติเจนแอนติบอดีคอมเพล็กซ์ที่เกิดขึ้นซึ่งสามารถมองเห็นปฏิกิริยานี้ได้ด้วยตาเปล่าในรูปแบบของการเกิดสีโดยความเข้มสีที่แตกต่างกันนี้สามารถอ่านค่าได้ด้วยเครื่องสเปกโทรโฟโตมิเตอร์และแปรผันตามปริมาณแอนติเจนหรือแอนติบอดีในตัวอย่างตรวจโดยทั่วไปเทคนิค ELISA มีขั้นตอนหลักๆดังนี้การโค้ดโปรตีนแอนติเจนบนหลุมของไมโครไทเตอร์เพลทการล้าง Non-specific binding ออกจากปฏิกิริยาการบล็อกเพื่อลด Non-specific binding ล้าง Non-specific binding ออกจากปฏิกิริยาใส่ Specific Enzyme Conjugate Antibody ล้าง Non-specific binding และใส่ Specific Chromogenic Substrate อ่านผลและวิเคราะห์ข้อมูลมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำ Lab ELISA กันก่อนค่ะทิปและออโตเมติกไพเป็ดขนาด P100 หรือ P200 96 เวลโพลีสไตรีนไมโครไทเตอร์เพลทคาร์บอเนตบัฟเฟอร์ pH 9.6 สกิมมิลค์ฟอสเฟตบัฟเฟอร์ซาไลน์ pH 7.2-7.4 ซีรัมซึ่งมี primary antibody ที่ต้องการตรวจหา Specific Enzyme Conjugate Antibody ใช้เป็น secondary antibody สำหรับตรวจหา primary antibody ในซีรัมChromogenic Substrate จำเพาะกับ Enzyme Conjugate Antibody ELISA Reader Lab สาธิตสำหรับเทคนิค ELISA ในวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างของการตรวจหาแอนติบอดีในซีรัมผู้ป่วยด้วยหลักการ Indirect ELISA สำหรับ Coding Step ของเทคนิค ELISA นิยมใช้ 96 เวลโพลีสไตรีนไมโครไทเตอร์เพลทเป็น Solid Phase สำหรับการโค้ดโปรตีนแอนติเจนที่ละลายอยู่ในคาร์บอเนตบัฟเฟอร์ pH 9.6 และอินคูเบตเพจโอเวอร์ไนท์ที่อุณหภูมิ 4 องศาหรือ 37 องศาเซลเซียสขั้นตอนการล้างใช้ Washing Buffer ล้างโปรตีนส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาหรือ Free Form Antigen ออกไปทั่วไปจะใช้ PBS Buffer pH 7.2-7.4 ที่มีทวีน 20 ซึ่งเป็น Non-Ionic Detergent ไม่รบกวนปฏิกิริยาระหว่าง Antigen Antibody และป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาไฮโดรโฟบิกระหว่างโปรตีนที่เติมลงไปใหม่กับผิวไมโครไทเตอร์เพลทซึ่งเป็นการป้องกัน Non-specific binding สำหรับขั้นตอนต่อไปด้วยโดยทั่วไปนิยมล้าง 2-3 ครั้งซึ่งสามารถล้างได้ทั้งแบบแมนนวลและแบบใช้เครื่อง washing machine ขั้นตอนการบล็อกทำเพื่อลด Non-specific binding ที่อาจเกิดจากโปรตีนอื่นในตัวอย่างตรวจหรือแอนติบอดีที่ใส่ลงในปฏิกิริยาไปจับกับผิวไมโครไทเตอร์เพลทโดยทั่วไปจะใช้สกิมมิลค์หรือโบวีนซีรัมอัลบูมินละลายใน PBS Buffer pH 7.2-7.4 ที่มีทวีน 20 เติมลงในหลุมปฏิกิริยาทุกหลุมและอินคูเบตเพจที่อุณหภูมิห้องนาน 1 ชั่วโมงล้าง 2-3 ครั้งด้วย Washing Buffer เพื่อเอาโปรตีนส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาออกใส่ซีรัมซึ่งมี primary antibody ที่ต้องการตรวจหาเพื่อจับอย่างจำเพาะกับแอนติเจนที่ถูกโค้ดไว้ในหลุมไมโครไทเตอร์เพลทล้าง 2-3 ครั้งด้วย Washing Buffer เพื่อเอาโปรตีนส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาและ Free Form Antibody ออกการใส่ Specific Enzyme Conjugated Antibody เอนไซม์ที่นิยมใช้ติดฉลากแอนติบอดีในเทคนิค ELISA ได้แก่ Alkaline Phosphatase และ Horseradish Peroxidase โดยทั่วไปจะเจือจาง Specific Enzyme Conjugated Antibody ด้วย PBS Buffer pH 7.2-7.4 ที่มีทวีน 20 และ Skim Milk เติมลงในหลุมปฏิกิริยาทุกหลุมและอินคูเบตเพลทที่อุณหภูมิห้องนาน 1 ชั่วโมง
ล้าง 2-3 ครั้งด้วย washing buffer เพื่อเอาโปรตีนส่วนที่ไม่ทำปฏิกิริยาออก ใส่ specific chromogenic substrate ลงไปในหลุมให้ทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ทำให้มีสีเกิดขึ้น โดย substrate ของเอนไซม์ horseradish peroxidase ได้แก่ ABTS ทำให้เกิดสีเขียว OPD ทำให้เกิดสีเหลืองอัมพันธ์และ TMB ทำให้เกิดสีฟ้าส่วน substrate ของเอนไซม์ alkaline phosphatase คือ PNPP ทำให้เกิดสีเหลืองโดยทั่วไปสามารถหยุดปฏิกิริยาเอนไซม์ substrate ได้ด้วยการเติมกรดเข้มข้นลงในหลุมปฏิกิริยาอ่านผลและวิเคราะห์ข้อมูลความเข้มสีที่แตกต่างกันในปฏิกิริยาแต่ละหลุมด้วยเครื่อง ELISA Reader ซึ่งมีหลักการทำงานคล้ายคลึงกับเครื่อง Spectrophotometer จากแลบสาธิตเทคนิค ELISA ที่ดูจบไปจะเห็นว่าเทคนิค ELISA มีความไวของการทดสอบสูงดังนั้นในการทำการทดสอบ ELISA ต้องทำการทดสอบ Sample Blank และ Positive Control ด้วยเพื่อเป็นการกำหนดค่า Cut Off ของปฏิกิริยาและนิยมทำการทดสอบตัวอย่างตรวจแบบ Duplicate หรือ Triplicate เพื่อหาค่าเฉลี่ยของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในตัวอย่างตรวจแต่ละลายรวมทั้งทำการทดสอบสารมาตรฐานที่รู้ค่าความเข้มข้นสำหรับสร้าง Standard Curve เพื่อใช้คำนวณเทียบค่าปริมาณที่แท้จริงของแอนติเจนหรือแอนติบอดีในตัวอย่างตรวจ